ก็งานใกล้จะเสร็จแล้วนะครับน้ำก็น้อยลงทุกทีปลาก็ไม่ค่อยได้เลยนะครับนู่นครับล้วงจนสุดแขนเลยนะครับน้ำมันลงเรื่อยเลยครับน้ำใกล้จะหมดแล้วนะครับมันเริ่มเหลือน้อยแล้วครับน้ำในคลองเนี่ยปลาก็ไม่ค่อยจะมีแต่วันนี้ก็พอได้อยู่ครับปลาช่อนนู่นนะเดี๋ยวให้ดูนู่นตักขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะนี่เดี๋ยวเราได้เราต้องทำใส่เกลือเลยครับเดี๋ยวมันตายนี่ได้แต่เช้าเลยนะครับนี่ต้องรีบใส่เกลือครับเดี๋ยวเน่าเสียดายนะครับตัวหนึ่งก็ถ้าไปซื้อก็หลายบาทนะครับถ้าเขาทอดแล้วเนี่ยไซส์เนี่ยเอาใส่เกลือเลยถูคลุกเกลือไว้ก่อนครับตากแดดวันนี้ได้หลายตัวอยู่เหมือนกันครับนี่ฮะข้าวกับข้าวเย็นกับข้าวเย็นครับ